เตรียมรับมือหนาวระลอกใหม่เป็นระลอกสุดท้ายได้หรือไม่ในช่วงส่งท้ายฤดูหนาวนี้8ไปจนถึง11กุมภาพันธ์เตรียมรับมือมีทั้งฝนและหนาวมีปริมาณฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ในแต่ละภาคสำหรับในวันนี้บริเวณประเทศไทยเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นยกเว้นเพียงภาคเดียวคือภาคเหนือช่วงค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้ายังคงได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันตกจึงทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นจนถึงหนาวโดยเฉพาะตอนบนของภาคเหนือ